ก็เหมือนเป็นการออกมาพูดโดยที่ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นมานะครับที่ล่าสุดแองเจลิน่าโจลี่ก็ออกมาแสดงการสนับสนุนประเทศกัมพูชาและคนเขมรในวันครบรอบ1 ปีของความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งสิ่งที่เธอโพสต์นี้เนี่ยมันดูเป็นการตอกย้ำในการดึงดูดความสนใจจากประชาคมโลกให้โฟกัสไปที่เขมรฝ่ายเดียวผ่านทางการทูตและการผลักดันในระดับสากลโดยในโพสต์ Instagram เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมโจลี่ได้มีการพยายามแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับชาวกัมพูชาเกือบ 30,000 คนที่พัดถิ่นฐานอยู่ภายในกัมพูชาเธอเนี่ยกล่าวแบบนี้ว่าหัวใจของฉันอยู่เคียงข้างทุกคนที่ยังคงเฝ้ารอการกลับบ้านและยังเขียนอีกว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่พิเศษสำหรับฉันและครอบครัวเสมอมานี่คือประเทศบ้านเกิดของลูกชายฉันบ้านของเราอยู่ที่นี่และตลอดเวลากว่า 20 ปีเราได้ทำงานร่วมกับทีมงานที่บริหารโดยคนในท้องถิ่นทั้งหมดทั้งในด้านการอนุรักษ์และการพัฒนาชุมชนในเนื้อหาที่เธอเขียนนะครับแบบเต็มๆเนี่ยก็มีเนื้อหาแบบนี้ครับว่าเมื่อ1 ปีที่แล้วเกิดความขัดแย้งขึ้นตามแนวชายแดนของกัมพูชาซึ่งส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อความปลอดภัยและความมั่นคงของผู้คนจำนวนมากจนถึงขณะนี้ประชาชนเกือบ 30,000 คนยังคงต้องพลัดถิ่นฐานอยู่ภายในประเทศและไม่สามารถกลับบ้านได้กัมพูชาเป็นประเทศที่พิเศษสำหรับฉันและครอบครัวเสมอมานี่คือประเทศบ้านเกิดของลูกชายฉันบ้านของเราอยู่ที่นี่และตลอดเวลากว่า 20 ปีเราได้ทำงานร่วมกับทีมงานที่บริหารโดยคนในท้องถิ่นทั้งหมดทั้งในด้านการอนุรักษ์และการพัฒนาชุมชนมูลนิธิ Mad Dogs มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่บนพรมแดนเดียวกันกับจุดที่เพิ่งเกิดความขัดแย้งขึ้นฉันได้รับเกียรติในการเป็นเพื่อนสนิทกับเพื่อนบ้านและทีมงานของมูลนิธิในขณะที่พวกเราร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดและพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ไปด้วยกันเมื่อการต่อสู้ปะทุขึ้นเมื่อปีที่แล้วเราต้องย้ายเจ้าหน้าที่และครอบครัวของพวกเขาซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจอันเจ็บปวดว่าความขัดแย้งสามารถหวนกลับมาได้รวดเร็วเพียงใดฉันรักประเทศนี้และผู้คนที่อบอุ่นและเข้มแข็งแม้ว่าเราจะรู้สึกขอบคุณที่ได้กลับมาสานต่องานปกป้องผืนป่าและสนับสนุนสุขภาพตลอดจนวิถีชีวิตของชุมชนแต่หัวใจของฉันยังคงอยู่กับทุกคนที่กำลังเฝ้ารอการกลับบ้านอันนี้ก็คือสิ่งที่เธอโพสต์เองนะครับก็จะเห็นเลยว่ามันสุดขนาดไหนเรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าเมื่อเราพูดถึงความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่เพิ่งครบรอบ1 ปีไปหมาดๆสิ่งที่ดึงดูดสายตาชาวโลกกลับไม่ใช่ข้อเท็จจริงบนพื้นที่แต่เป็นโพสต์ Instagram ของซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอย่างแองเจลิน่าโจลี่ที่ออกมาแสดงความเห็นอกเห็นใจชาวกัมพูชาเธอใช้ถ้อยคำเล่าถึงความผูกพันกว่า 20 ปีที่มีต่อประเทศนี้ในฐานะบ้านเกิดของลูกชายบุญธรรมแต่คุณผู้ชมครับสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังถ้อยคำอันสวยหรูและภาพลักษณ์ของนักแสดงและนักบุญด้านมนุษยธรรมคนนี้คือการสื่อสารที่ตัดขาดจากบริบทของความเป็นจริงโดยสิ้นเชิงการที่คนระดับโลกออกมาพูดถึงความขัดแย้งด้วยเนื้อหาที่ฉายภาพให้เห็นเพียงด้านเดียวมันได้สร้างภาพจำให้กัมพูชาเป็นเพียงผู้ถูกกระทำโดยที่ประชาคมโลกไม่ได้ตั้งคำถามเลยว่าต้นสายปลายเหตุของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วมันมีที่มาที่ไปยังไงหากเรามองภาพสถานการณ์ความขัดแย้งในปัจจุบันตามความเป็นจริงโดยไม่ต้องย้อนประวัติศาสตร์ไปไกลเราจะพบความจริงข้อหนึ่งที่ถูกละเลยไปครับนั่นคือจุดเริ่มต้นของการปะทะเมื่อปี 2568 กัมพูชาเป็นฝ่ายที่เปิดฉากความรุนแรงใส่ฝั่งไทยก่อนการกระทำอันยั่วยุและการใช้กำลังทหารลุกล้ำหรือสร้างความตึงเครียดบริเวณแนวพรมแดนมันไม่ได้เริ่มต้นจากฝั่งไทยแต่ว่าในสารของโจลี่กลับไม่มีการระบุถึงข้อเท็จจริงตรงนี้แม้แต่นิดเดียวเธอพูดราวกับว่าภัยพิบัติครั้งนี้ตกลงมาจากฟากฟ้าหรือถูกกระทำโดยฝ่ายตรงข้ามที่ไร้เหตุผลซึ่งการพูดโดยไม่มีความรู้หรือข้อมูลที่ครบถ้วนเช่นนี้เนี่ยนะครับเป็นการบิดเบือนภาพจำของประชาคมโลกอย่างร้ายกาจและที่สำคัญไปกว่านั้นการที่เธอโฟกัสเฉพาะความสูญเสียของเขมรมันเหมือนเป็นการลบเลือนความเจ็บปวดของคนไทยทิ้งไปอย่างสิ้นเชิงความเสียหายมหาศาลไม่ได้เกิดขึ้นแค่ฝั่งเขมรแต่มันได้เกิดกับประชาชนคนไทยตามแนวชายแดนที่ต้องทิ้งบ้านเรือนพื้นที่ทำกินที่ถูกทำลาย
หรือแม้แต่ความสูญเสียทางเศรษฐกิจและความมั่นคงในชีวิตล้วนเป็นบาดแผลที่สดใหม่และรุนแรงทีเดียวครับจากการกระทำที่ป่าเถื่อนของเขมรเองแต่เมื่อกระบอกเสียงระดับโลกเลือกที่จะส่องไฟไปที่ผู้คนเขมรเพียงฝั่งเดียวก็แน่นอนมันเป็นบ้านเกิดลูกบุญธรรมเขามันจึงกลายเป็นการสร้างคำพูดที่กดทับความสูญเสียของคนไทยให้กลายเป็นเพียงอากาศธาตุในสายตาชาวโลกสำหรับมุมมองของคนไทยแล้วการออกมาเคลื่อนไหวของโจลี่ในครั้งนี้สร้างความรู้สึกในแง่ลบและตามมาด้วยความผิดหวังอย่างรุนแรงบางคนมองว่านี่คือนักแสดงที่ใช้ความผูกพันส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกชายบุญธรรมหรือที่ตั้งมูลนิธิมาเป็นตัวนำทางอารมณ์มากกว่าจะศึกษาข้อเท็จจริงทางภูมิรัฐศาสตร์เธอใช้ความรู้สึกอินกับพื้นที่นำมาสรุปความเอาเองและประกาศให้โลกรับรู้ซึ่งในสายตาคนไทยมันสะท้อนภาพของคนดังที่ไม่ได้มีความรู้หรือความเข้าใจในมิติความมั่นคงของชายแดนไทยกัมพูชาเลยแม้แต่น้อยแต่กลับกล้าที่จะใช้ชื่อเสียงของตนเองที่แทบจะเอามาประทับรับรองความชอบธรรมให้กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกันเลยความน่ากลัวไม่ได้อยู่ที่ว่าเธอรักกัมพูชาแต่อยู่ที่อิทธิพลของเธอครับเมื่อซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกที่มีผู้ติดตามนับ10 ล้านคนพูดแบบนี้มันก็อาจทำให้คนหลายคนพร้อมที่จะเชื่อโดยไม่ต้องตรวจสอบท่าทีของเธอจึงเป็นเหมือนการโน้มน้าวให้ประชาคมโลกเข้าใจสถานการณ์นี้แบบผิดเพี้ยนสร้างอคติและมลทินให้กับประเทศไทยในเวทีสากลอย่างไม่ยุติธรรมมันคือการใช้พลังของสื่อสังคมออนไลน์ในการพิพากษาความขัดแย้งระหว่างประเทศโดยอาศัยเพียงความตื้นเขินทางข้อมูลซึ่งสำหรับคนไทยที่รับรู้ความจริงและได้รับผลกระทบโดยตรงนี่คือการกระทำที่ไร้ความรับผิดชอบและสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจเป็นอย่างยิ่งคุณผู้ชมครับเราต้องทำความเข้าใจกันตรงนี้ครับว่าคนไทยไม่ได้คาดหวังหรือต้องการเรียกร้องให้แองเจลิน่าโจลี่ต้องเปลี่ยนใจมาเข้าข้างประเทศไทยเรารับรู้ว่าเธอมีสายใยความผูกพันที่ลึกซึ้งกับเขมรและการที่เธอจะแสดงความห่วงใยต่อทีมงานหรือชาวบ้านฝั่งนั้นก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลที่ทำได้แต่ปัญหาคือเมื่อคุณสวมหมวกของผู้ทรงอิทธิพลระดับโลกเมื่อคุณเลือกที่จะเปล่งเสียงในประเด็นที่เป็นข้อพิพาทระดับชาติสิ่งที่คุณพูดต้องตั้งอยู่บนฐานของความเป็นจริงที่ครบถ้วนไม่ใช่การพูดออกมาลอยๆโดยปราศจากความรู้ที่แท้จริงเกี่ยวกับการปะทะกันว่าใครคือผู้กระทำและใครบ้างที่ต้องรับผลกรรมจากความรุนแรงนั้นการออกมาพูดด้วยอารมณ์ความรู้สึกส่วนตัวโดยละทิ้งความจริงอีกครึ่งหนึ่งมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาหรือสร้างสันติภาพบนหน้ากระดาษแต่อย่างใดและมันไม่ต่างจากการโกหกด้วยครับมันคือการสร้างความเข้าใจผิดระดับโลกที่อาจส่งผลกระทบต่อการเจรจาและการจัดการปัญหาชายแดนในปัจจุบันหากบุคคลสาธารณะต้องการจะเป็นกระบอกเสียงด้านมนุษยธรรมอย่างแท้จริงสิ่งแรกที่ต้องมีคือความรับผิดชอบต่อข้อมูลเพราะการชี้นำสังคมโลกด้วยข้อมูลที่บิดเบี้ยวและไม่ครบถ้วนนั้นนอกจากจะไม่ช่วยเยียวยาบาดแผลของใครแล้วยังเป็นการราดน้ำมันลงบนกองไฟของความขัดแย้งที่รอวันปะทุขึ้นมาใหม่อีกครั้งครับยังไงถ้าคุณผู้ชมชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆกันต่อแล้วคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องที่นำเสนอนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในเอพิโซดหน้าครับ